เลยค่ะถ้ามาทับขิวสาบจ้ะกับสวยสีขาวได้ข้างบนสีแดงระวังหยาดจักหน่อยค่ะกันได้มันงอกนี่ค่ะเสร็จแล้วจ้ะนี่ก็ยังโคแต่ตรงนี้เขาสามารถเห็ดออกได้ค่ะนิดนึงนี่จ้ะ